scraping up sand in the bottom of the sea. She low, scraping up sand in the bottom of the sea. She low, Lisa Ten. Hello, student.กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิชา Inside Music ค่ะกับ Teacher ปณิศราทิมเย็นเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะมีชื่อเพลงว่า Scraping Up Sand in the Bottom of the Sea ซึ่งเป็นเพลงที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนั้น Teacher อยากให้ทุกคนวอร์มสเกล C Major ก่อนโดยทำแฮนด์ซายด์ไว้ด้วยนะคะถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาถึงโน้ตเพลง Scraping Up Sand in the Bottom of the Sea นะคะจะมีโน้ตด้วยกันทั้งหมด16ห้องค่ะโดยวันนี้นะคะเราจะเรียนกันแค่8ห้องเท่านั้นก่อนเดี๋ยวอีก8ห้องหลังเนี่ยเราจะไปเรียนกันในสัปดาห์หน้านะคะงั้นเราเริ่มมาร้องโน้ตในบรรทัดแรกกันก่อนเลยนะคะโดยรอบแรกเนี่ยทีเชอร์จะเป็นคนร้องให้ฟังก่อนส่วนรอบที่2เป็นรอบของนักเรียนนะคะและทีเชอร์จะนับจังหวะมาให้ก่อน 1, 2, 3, 4จากนั้นไปเริ่มร้องกันนะคะ Student, listen to me 1, 2, 3, 4 Do, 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 mi, mi, so, so, so Mi, do Re, so Everybody, sing together One, two, three, four. มาต่อกันเลยที่บรรทัดที่2นะคะถ้าสังเกตดูนะคะจะเห็นว่าโน้ต2ห้องแรกเนี่ยเหมือนกับบรรทัดที่1เลยต่างกันแค่โน้ต2ห้องสุดท้ายเท่านั้นค่ะนักเรียนระวังไว้ให้ดีด้วยนะคะ2ห้องนี้และเหมือนเดิมค่ะรอบแรกทีเชอร์จะเป็นคนร้องให้ฟังก่อนส่วนรอบที่2เป็นของนักเรียนนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะทีเชอร์จะนับมาให้1 2 3 4จากนั้นไปเริ่มร้องนะคะถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ1 2 3 4Do do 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 mi mi so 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 mi do re le do. Everybody, sing together. One, two, three, four.เราก็ฝึกร้องกันไปทั้ง2บรรทัดแล้วนะคะถ้านักเรียนคนไหนไม่ทันเนี่ยสามารถกดย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะและตอนนี้ค่ะเป็นเวลาของการร้องรวมทั้งหมด2บรรทัดนะคะโดยรอบแรกทีเชอร์จะเป็นคนร้องให้ฟังก่อนและเหมือนเดิมค่ะของนักเรียนรอบที่2นะคะถ้าพร้อมกันแล้ว Let's go 1 2 3 4Do do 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 mi mi so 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 mi do re so do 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 mi mi so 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 mi do re so
คราวนี้ตานักเรียนนะคะ1 2 3 4ก่อนที่เราจะไปร้องเนื้อเพลงกันอยากจะให้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ในเพลงนี้กันก่อนนะคะ Student leading together Scrape แปลว่าขูดหรือว่าคราด Sand แปลว่าทราย Bottom แปลว่าท้องทะเล Sea แปลว่าทะเลDredging แปลว่าขุดหรือว่าลอก Fishing boat แปลว่าเรือประมง Harbor แปลว่าท่าเรือ Wharf แปลว่าท่าเทียบเรือใหญ่เมื่อเราอ่านคำศัพท์กันไปแล้วนะคะคราวนี้เพื่อเพิ่มเสริมความจำให้กับนักเรียนให้นักเรียนหยิบกระดาษขึ้นมาค่ะแล้วย้อนกลับไปจดคำศัพท์คำที่นักเรียนชอบมา5คำแล้วก็จำให้ขึ้นใจเลยนะคะต่อไปเราจะเข้าสู่เนื้อเพลงกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคำศัพท์ต่างๆที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนของเพลงกันบ้างงั้นเราไปดูกันเลยค่ะมาถึงเนื้อเพลงกันบ้างนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าจะมีเนื้อเพลงทั้งหมด3บรรทัดค่ะนั่นแสดงว่าเราจะต้องร้องทั้งหมด3รอบนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเพลงที่เป็นเลข1กันก่อนนะคะ Listen to me and reading together Scrubbing up sand in the bottom of the sea Shallow, shallow Okay, one more again please Scrubbing up sand in the bottom of the sea Shallow, shallow ประโยคนี้นะคะจะแปลว่าคราดทรายขึ้นมาจากท้องทะเลชิโล่ชิโล่ซึ่งคำว่าชิโล่นะคะถ้าหากแปลเป็นไทยเนี่ยก็จะได้ประมาณคำว่าฮุยเลฮุยค่ะซึ่งเป็นเสียงเชียร์เพื่อเอาไว้รวมพลังกันนั่นเองต่อไปนะคะเรายังอยู่กันในเลข1เหมือนเดิมค่ะแต่มาที่บรรทัดที่2นะคะสังเกตเห็นเลยว่าเนื้อเพลงเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลยนะคะเปลี่ยนแปลงแค่1คำเท่านั้นค่ะนั่นก็คือคำว่าชิโล่นั่นเองค่ะจากตอนแรกเราจะต้องร้องทั้งหมด2ครั้งแต่ว่าบรรทัดที่2เนี่ยโดนตัดไป1ค่ะแล้วมีคำว่าลิซ่าเจนเข้ามาแทนและลิซ่าเจนเนี่ยเป็นชื่อของคนคนนึงนะคะเมื่อเราอ่านเนื้อเพลงกันมาแล้วนะคะงั้นคราวนี้เราไปร้องเนื้อเพลงรอบที่1กันเลยค่ะและเหมือนเดิมนะคะรอบแรกที่เชื่อจะเป็นคนร้องและรอบที่2เป็นรอบของนักเรียนนะคะและทีเชอร์ก็ยังจะคงนับ1 2 3 4แล้วค่อยไปเริ่มเหมือนเดิมโอเคถ้าพร้อมกันแล้ว Are you ready? Let's go 1 2 3 4 Scrapping up sand in the bottom of the sea She low She low Scrapping up sand in the bottom of the sea She lowly searching It's your turn 1, 2, 3, 4ไปนะคะเรามาอ่านเนื้อเพลงในรอบที่2บรรทัดแรกกันนะคะซึ่งเหมือนเดิมค่ะ Listen to me and reading together Dredging the channel for the big big ships at sea Shallow, shallow Again please
dredging the channel for the big ships at sea ชิลโลประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่าขุดลอกร่องน้ำเรือใหญ่ในทะเลชิลโลและเนื้อเพลง2บรรทัดนี้ก็มีความเหมือนกันนะคะและสิ่งที่ยังเหมือนกันอยู่นั้นก็คือคำว่าชิลโลค่ะในบรรทัดที่2จะโดนตัดไป1คำแล้วก็มาเป็นคำว่าลิซ่าเจนแทนเหมือนกับเนื้อเพลงในรอบแรกเลยถ้าอย่างนั้นเราไปร้องเนื้อเพลงรอบที่2กันเลยค่ะและเหมือนเดิมนะคะรอบแรกของทีเชอร์รอบที่2เป็นของนักเรียนค่ะ1 2 3 4Dredging the channel for the big ship at sea. Shiloh. Dredging the channel for the big ship at sea. Shiloh, Lisa Jane. It's your turn. 1 2 3 4ถึงเนื้อเพลงรอบที่3รอบสุดท้ายแล้วนะคะถ้าเกิด2รอบที่ผ่านมานักเรียนคนไหนอ่านตามไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเพลงรอบที่3กันดีกว่านะคะเหมือนเดิมค่ะ Listen to me and reading together Are you ready? Okay, let's go Fishing boats leaving from the old harbor wharfShiloh. One more game, please. Fishing boats leaving from the old harbor wharf. Shiloh. ประโยคนี้นะคะแปลว่าเรือประมงออกจากท่าเทียบเรือเก่า Shiloh. และในรอบสุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมค่ะเนื้อเพลงทั้ง2บรรทัดยังมีความเหมือนกันอยู่และชิลโลบรรทัดที่2ก็โดนตัดไป1และเปลี่ยนเป็นคำว่าลิซ่าเจนเหมือนกันค่ะดังนั้นเราไปร้องเนื้อเพลงในรอบที่3กันนะคะและอย่าลืมรอบแรกเป็นของทีเชอร์ส่วนรอบต่อไปเป็นของนักเรียนนะคะ Are you ready? Let's go 1 2 3 4Fishing boats leaving from the old harbor wharf. Shiloh. Fishing boats leaving from the old harbor wharf. Shiloh, Lisa Jane. It's your turn. 1 2 3 4จบลงไปแล้วนะคะทั้งโน้ตเพลงและเนื้อเพลง Scraping Up Sand in the Bottom of the Sea สำหรับในแค่สัปดาห์นี้เท่านั้นนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวไปติดตามชมกันสำหรับเรื่องราวในสัปดาห์นี้นะคะก็สามารถสรุปได้แบบคร่าวๆว่ามีผู้คนนะคะกำลังรวมพลังกันทำบางอย่างค่ะทั้งคลาดทรายขึ้นมาจากท้องทะเลนะคะทั้งขุดรอกร่องน้ำนะคะซึ่งสังเกตได้จากคำว่าชิลโลที่สามารถเปรียบเทียบได้กับคำว่าฮุยเลฮุยนะคะแล้วก็มีการพูดถึงเรือประมงเนี่ยกำลังออกจากท่าเรือด้วยและย้ำอีกครั้งนะคะว่าถ้าหากใครไม่ทันตรงไหนสามารถรีเพลย์กลับไปตรงที่นักเรียนไม่เข้าใจได้นะคะฝากไว้เรื่องสุดท้ายค่ะให้นักเรียนไปทบทวนกันมาก่อนที่จะเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ทีเชอร์คงต้องบอกลาไปก่อนค่ะ See you again next week. Bye bye.